งเมนูของเรานะครับวันนี้ไก่บ้านอบย่าคานะครับแต่เราไม่มีฟางนะครับจัดไปวัตถุดิบที่มีนะครับตามบ้านนะครับเดี๋ยวก็กดขนไก่กันก่อนนะครับใส่กันเช่นเคยนะครับกุ๊กมีอีกแล้วครับท่านมีอีกแล้วนะครับวันนี้มีเยี่ยมมากัดกันชิวๆนะครับเบาๆไก่ตัวไม่ใหญ่นะครับวันนี้ยิงกับนกยางนี่นะครับระหว่างกำลังทำไก่อยู่นะครับแล้วก็เตรียมเครื่องปรุงกันก่อนนะครับขมิ้นเยอะๆแล้วก็กระเทียมนะครับทำให้ละเอียดก่อนละกันดอกไก่นะครับก็น่าจะได้แล้วนะครับเดี๋ยวเราเอาไปหมักกับไก่นะครับพร้อมแล้วนะครับเครื่องปรุงไก่พร้อมแล้วนะครับเรียบร้อยเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวปุ๊บเราทำนิดหน่อยนะครับเพื่อจะให้เข้าเครื่องแล้วก็ไวต่อการสุกยอดไก่พร้อมย่างนะครับโอเคเยี่ยมใส่ไก่ครับดึงให้ดูอ่ะดึงให้ดูอ่ะเนี่ยครับ
นะครับเจ้าของถิ่นนะครับเจ้าถิ่นนะครับเจ้าถิ่นนะครับเจ้าของอาณาเขตนะครับคุยลกคุย นะครับเรามาลุ้นกัน มาลุ้นกันนะครับ เมนูไก่บ้านอบยากคานะครับ นะครับผ่านไปประมาณ25 นาทีนะครับ โอ้ยปนแบบนี้ร้อนมากเลยนะครับโอ้ดินเนี้ยมาอีโอ๊ยเดี๋ยวก่อนอย่าเข้าไปก่อนนะครับอย่าเข้าไปจะไปโรงพยาบาลเลยครับเมื่อเช้าเราพาเตยนะแต่สุดท้ายเรามากินไก่ตีบนะครับโอเคอยากกินไก่แกเป็นอะไรคุณต้องทาราดำทาราดำทำผมจริงเลยเดี๋ยวเนี่ยดึงส่งแฮมไอ้มากเลยนะครับสวยงามนะครับว่าแต่เบี้ยไม่ถูกยังเบี้ยมากินเบี้ยไหนเหรอสวยงามมากครับผ่านถือว่าผ่านนะครับ25 นาทีครับน้ำเยิ้มคุณต้องเลยมาลำดับต่อไปก็กิน ลำดับต่อไปแดกนะครับสุกแล้วนะครับเรียบร้อยนะครับสวยงามเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเป็นสู่ขั้นตอนการชิมเรียกว่าลีลาฉีกขามาเลยครับเอาลงลิ้นนี่ไงตักทางหน่อยนะเราไก่เหนียวยังเจียวเลยโอ้ย Oh no เหนียวร้อยโอเคครับเจอกันคลิปหน้าจะมีเมนูเด็ดๆอะไรกันมาจัดกันต่อนะครับลงเลยได้ไหมท้ายไหมท้ายหรือไม่ท้ายอยู่จะได้แรงเจมเจอกันครับ